สวัสดีครับ16 พฤศจิกายน 2556 นะครับที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่22อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในวันที่มีพายุนารีเข้ามาเยือนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งนะครับชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวนะครับที่จะลงสำรวจอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าในระดับน้ำที่ลดลงไปนะครับและวันนี้กลัวว่าจะมีระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นนะครับจึงมีการเตรียมพร้อม